หลวงปู่ดูเคยปรารภธรรมกับศิษย์คนหนึ่งถ้าเขียนตัวพอพานได้เมื่อไรนั่นแหละถึงจะดีแล้วทำไมล่ะครับพอพานนั้นเป็นยังไงครับก็ตัวพอที่รู้จักพอคนเราจะมีชีวิตอยู่ในโลกไม่จำเป็นต้องร่ำรวยมีฐานะแล้วถึงจะมีความสุขมีคนที่ลำบากอีกมากแต่เขารู้จักว่าอะไรคือสิ่งพอตัวก็สามารถอยู่อย่างเป็นสุขได้อันนี้มันก็อยู่ที่คนเรามันรู้จักคำว่าพอหรือว่าไม่รู้จักถ้าพอก็จะมีแต่ความสุข